นี่แหละครับคุณผู้ชม ลาก่อย ฝนเทลงมา ให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกไอ้สัตว์ ทุกทริปจริง ชุ่มฉ่ำมากแต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีไฟชีสมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงคะวันนี้ ๆวุ่นวายกันทั้งหมดอะ วิ่งกันนี่เลย จะบอกว่ายังไม่จบค่ะจะให้ดูบรรยากาศตอนค่ำคืนดูสิไฟแต่ละเต็นท์นี่แบบสวยมากเลยค่ะแล้วก็มีหมอกลงด้วยนะแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างที่แบบว่าไม่ได้ดังเสียงเบาๆฮึมฮัมอย่างเงี้ยดี สวัสดีเช้าวันที่2ที่ช่องเย็นค่ะ ตื่นแบบไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกเลยอากาศเย็นมากอะถ้าใครจะมาแนะนำให้เอาเสื้อแขนยาวหนาๆมานะคะ อันนี้ใส่3 ชั้น ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันสักครู่นะคะ เดี๋ยวพาไปเดินชมวิวด้วย ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมวิวข้างบนกันนะคะล่อซื้อน้องได้2 คน ล่อซื้อน้องมา จุดชมวิวภูสวรรค์300 เมตร แต่ก็คือชันประมาณ90 องศาไม่ใช่90ป่าวะลืม90นั่นแหละ45 90มัน มึงต้องปีนนะนี่ขึ้นไปแล้ววัน45 องศาไปพิชิตภูสวรรค์กันค่ะทางขึ้นมาก็จะประมาณนี้ค่ะฉันเอาเรื่องเหนื่อยแล้วไปกลับไป ขาลงก็น่าจะเป็นลงทางเดิมนะคะสู้ๆค่ะครึ่งทางหรือยังคะไม่ครึ่งเลยค่ะ ยังไม่ครึ่งเลยมาแล้วนิดเดียวใกล้แล้วใช่ไหมคะคนที่คนเขาบอกมาไงฉันบอกมาตั้งแต่ต้นทางใกล้ๆแล้ว นี่ขนาดแป๊บเดียวนะไม่ถึง2 นาทีหอบละกางเต็นท์อยู่ตรงนู้นค่ะเห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวหอบละโอ้โหวิวน่าจะได้ครึ่งทางแล้วค่ะตรงนี้โคตรเหนื่อยเพราะว่าทางแบบชันมากอะไม่มีแบบที่ราบให้เดินเลยคือเนี่ยระหว่างที่พูดนี่ก็คือขึ้นภูตลอดเลยแม้นถึงแล้วใกล้แล้วหรือเปล่าถึงแล้วหรือยังถึงหรือยังคะหรือว่าต้องเดินไปอีกอ๋อพักแป๊บหนึ่งป่ะเดี๋ยวไปกันต่อดูทางปีนแบบโอ้โหน่าจะอยู่ปลายข้างหน้านี่แหละเฮ้อไม่เหนื่อยเลยค่ะชิวๆเดี๋ยวบอกว่าดูหน้าแล้วไม่น่าใช่ไปใกล้แล้วถึงแล้วค่ะทุกคนโอ้ยภูสวรรค์โอ้ my god อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเห็นวิว360 องศาเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าที่นี่ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,427 เมตรมันเป็นช่องไว้ทุกคนเป็นช่องของภูเขาอะลมผ่านตลอดปีก็เลยทำให้ที่นี่อะมีอากาศที่แบบเย็นสบายตลอดปีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แค่จุดแรกของเช้าวันที่2นะคะเดี๋ยวมาดูว่ากำแพงเพชรจะมี
อะไรเด็ดๆให้เราไปกันบ้างโอเคค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าเป็นอุทยานเดียวกันนะคะ วันเดียวใช้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยนะคะ100 บาทเหมือนเดิมค่ะ ผู้ใหญ่คนละ40 บาท เด็กคนละ20ใช่ไหมคะครับแล้วก็ค่ารถมอไซค์คนละ20 บาทรถยนต์30 บาทโอเคไปดูกันโอเคค่ะถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาเรียกว่าอะไรน้ำตกคลองน้ำไหลแช่น้ำดีกว่าร้อนอุ้ยสวยเหมือนกันเห็นแล้วมีปลาตอดด้วยเหรอมีปลาตัวเล็กด้วยค่ะนี่ยี่โกโปรชัดว่าอ้อยเป็นไง เปิดโกโปรไม่ติดเลยอ่ะน้ำเข้าเป็นรูเพราะว่าเล็บยาวเราใช้เคสอันนี้มันไม่ปิดตรงรู ใส่เคสผิดอันตามใส่ สปอนเซอร์ก็ไม่มีโกโปรถ่ายไม่ได้แล้ว เจอกันที่ต่อไปเลยเมื่อกี้ลงมาค่ะไม่ใช่ลงมาหรอกเมื่อกี้หลงทางมาลงมาตรงนี้ก็เลยวนมามันก็เข้าท่าดีเนาะตรงเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะแล้วก็มีคนมาตกปลาด้วยเยอะเลยเดี๋ยวขอแวะถ่ายรูปคู่กับรถชิวๆก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อละแต่ไม่ชิวเลยตอนนี้เป็นเครียดมากโกโปรพังโกโปรพังเมื่อไรไอที่ถ่ายมาเป็นวันเลยถ่ายมา2 วันแล้วคือแบบถ่ายจะมีฟุตทำไอ้นี่ตัดต่อได้ไหมเนี่ยเครียดขั้นตอนการซ่อมกล้องเบื้องต้นนะคะ1ถ้าเป็นอย่างเงี้ยซื้อข้าวสารมาแช่เผื่อหายแล้วก็รอลุ้นด้วยว่าการ์ดมันจะพังไหมถ้าได้ดูก่อนหน้านี้ก็แสดงว่าการ์ดเราใช้ได้นะคะค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่นี่เขาเก็บค่าใช้จ่ายคนละ20 บาทนะคะไม่มีค่าจอดรถเพราะว่าดูสิดูแผนที่ ยิ่งใหญ่มากแบบว่าที่เที่ยวแบบแต่ละที่แต่ละจุดคือมีเยอะอะไปกันชุโอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่วัดช้างรอบแล้วซึ่งที่นี่ก็คือมีวัดเยอะมากแต่ที่เราเลือกไว้ก็จะมีแบบที่เด่นๆอยู่3 วัดกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็บ่าย3 โมงแล้วค่ะที่นี่ก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเยอะมากน่าจะเป็นที่แบบเด็ดอีกที่หนึ่งอะค่ะสถานที่ที่2นะคะก็เป็นวัดสิงห์ขออนุญาตเดินชมตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดสุดท้ายแล้วเพราะว่ามึงจะเดินกับใครกูไม่เดินแล้วคนมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วโอ้มาแล้วชีวิตวิถีไบเกอร์ใครเขากลัวฝนกันยังไงล่ะชุ่มฉ่ำวัดสุดท้ายที่เราจะแนะนำมาก็คือวัดพระแก้วอยู่ตรงนู้นค่ะGPS บอกว่าให้ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะบ่อน้ำสีฟ้า แต่อย่าตาม PGS มานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตามมาแล้ว GPS แต่อย่าตาม GPS มานะ GPS พาวนรอบเนี้ยวนไป แต่มันก็พามาถูกอยู่นะเอาจริง เสียเวลาเข้าตรงนี้ง่ายกว่า ก็แนะนำให้มานะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ 300-400 เมตรก็ถึงละไม่มีค่าเข้าไม่มีอะไรมาถ่ายรูปชิคๆก็น่าจะได้อยู่ ตอนนี้ก็ 5-6 โมงเย็นแล้วนะเดี๋ยวขอเวลาไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่เราพามาในทริปกำแพงเพชรนะคะ ถ้าใครดูถึงตอนนี้อยู่ก็ฝากกด Subscribe ช่องแล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook มาดิเพื่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมทริปหน้าอยากจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนึกไม่ออกแล้วว่าจะไปเที่ยวไหนดี ทำอะไร โหดเลย โหอะไรมึง รู้ว่าถ่ายภาพนิ่งแล้วอุตส่าห์จิกกล้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิป และกดติดตาม Facebook แฟนเพจมาดิเพื่อนด้วยนะคะ